กระดาษค้ำกระดาษมีแต่กระดาษไม่มีอะไรเลยครับไม่มีทรัพย์สินอะไรที่มีค่าอะไรนอกจากกระดาษเลยค้ำกันไปค้ำกันมานี่คืออุตสาหกรรมการเงินอเมริกันครับพิมพ์กระดาษออกมาค้ำกระดาษแล้วก็เอาไปซื้อทรัพย์สินแล้วเมืองจีนหรือคนผลิตทั้งหลายที่เมืองจีนก็มาซื้อกระดาษสวัสดีครับดีบีสัวเถาวันนี้เรามาคุยเรื่องสงครามการเงินที่เกิดขึ้นในช่วงการประชุมสภาประชาชนจีนก็ได้จบลงแล้วมันเป็นการสตาร์ทเริ่มต้นของสงครามการเงินครับอันนี้วันนี้ก็วันที่ประมาณ13มีนาคมผมก็อยากจะคุยให้ข่าวมันชัดเจนนะครับว่าตอนนี้สงครามยูเครนที่เป็นสงครามร้อนเนี่ยมันเริ่มฮอตแรงมาตั้งแต่หิมะเริ่มละลายนะครับหลังจากหิมะละลายนี่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิก็จะมีการเรียกว่า Spring Offensive ก็คือการบุกอย่างหนักของรัสเซียเพื่อจะหาข้อได้เปรียบนะครับกับการทำสงครามหลังจากที่ข้อเสนอ12ข้อของจีนโยนทิ้งไปรัสเซียก็มาตระหนักรู้ว่าการที่จะให้มีอำนาจต่อรองมากขึ้นเนี่ยควรจะต้องมีการทำยังไงบ้างก็คือการมีการลุกหนักเพื่อจะได้มีเงื่อนไขในการต่อรองหลังจากที่ยูเครนคิดว่าไม่ไหวแล้วเมื่อนั้นถึงจะเจรจากันได้การเจรจาก็จะมีขึ้นต่อเมื่อรัสเซียได้เปรียบยูเครนเสียเปรียบตอนนี้อยู่ระหว่างก้ำกึ่งเหมือนกับว่ายังไม่สามารถจะบอกว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบยกตัวอย่างเช่นล่าสุดในการมีการส่งขีปนาวุธเครื่องบินเข้าไปตลบในน่านฟ้าเพื่อนบ้านของยูเครนไม่ว่าเป็นมอลโดวานะครับโปแลนด์นะครับก็อาจจะโดนลูกหลงไปด้วยก็เป็นสิ่งที่ท้าทายเหมือนกันว่าจะเกิดสงครามที่เรียกว่าสงครามนาโต้รัสเซียไหมถ้าเกิดว่ามีการกระทบกระทั่งกันถึงขนาดว่าบุกเข้าไปในโปแลนด์และโปแลนด์ขอความช่วยเหลือนาโต้ซึ่งผมคิดว่ายังยากอยู่นะครับหลังจากที่เราคิดว่าสงครามยูเครนยังดำเนินต่อไปอีก1 ปีแล้วก็มาดูว่าสงครามที่เรียกว่าสงครามการเงินมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเหตุผลเดียวครับคือเศรษฐกิจสหรัฐจะต้องถดถอยครับเฟดถึงจะหยุดดอกเบี้ยอันนี้เป็นคำกล่าวที่ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะมี recession เกิดขึ้นหยุดวงจรอุบาทของการใช้เงินเฟ้อเนี่ยการที่โจโรมพาเวลนะฮะได้แถลงออกมาเนี่ยมันสั่นสะเทือนโลกมากเลยในเรื่องของตลาดการเงินนะตลาดทุนอย่างมากมันส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยจะต้องขึ้นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิด recession การที่อัตราเงินเฟ้อมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะแรกในการที่ทำให้เศรษฐกิจถดถอยครับมันถึงจะหยุดสตีเวนเบติสหัวหน้าเศรษฐศาสตร์ของบริษัท TSL Bombard แล้วก็นายลิกลีดเดอร์นะครับของ BlackRock ยืนยันครับว่าไม่มีการหยุดขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนดอกเบี้ยจะขึ้นต่อไปอัตราว่างงานก็จะต้องขึ้นต่อไปครับจนถึงระดับ 4.5 เป็นอย่างน้อยหรืออาจจะสูงไปถึง 5.5 ได้นะครับอัตราว่างงานมีผลมากครับเพราะตอนนี้อัตราว่างงานในอเมริกาค่อนข้างต่ำนะฮะการที่อัตราว่างงานต่ำก็หมายความว่าเงินเฟ้อจะสูงครับเงินเฟ้อจะสูงดอกเบี้ยก็ต้องสูงต่อไปครับตราบใดที่เงินเฟ้อไม่ลงจนถึง 2% เนี่ยเฟดไม่ยอมแน่นอนครับฉะนั้นภาคการแรงงานการจ้างงานของเอกชนสหรัฐเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้พุ่งขึ้นไปครับ 242,000 ตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับเป็นการจ้างงานในลักษณะของภาคบริการถึง 190,000 ตำแหน่งแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม 52,000 ตำแหน่งซึ่งจะสังเกตดูนะครับว่าภาคบริการเขาเนี่ยมันใหญ่กว่าภาคอุตสาหกรรมเยอะมากเลยฉะนั้นการที่เฟดต้องการดึงดอกเบี้ยให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเหตุผลนี้แหละครับว่ากำลังซื้อของคนยังสูงอยู่เงินก็จะเฟ้ออยู่เพราะคนมีงานทำคนมีเงินในมือครับเงินมันมากเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐต้องถดถอยพอเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยดอกเบี้ยก็จะต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆหลายๆท่านที่ไม่ชอบเศรษฐศาสตร์การเงินผมไม่อยากให้คุยให้ฟังแล้วปวดหัวนะครับเอาง่ายๆครับตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มอาการแล้วครับอาการพบคนไข้คนหนึ่งครับพี่แพ้ยาอย่างรุนแรงนะครับธนาคารซิลิคอนวัลเลย์ใหญ่ระดับท็อป20นะครับในสหรัฐโดนสั่งปิดครับทั้งที่ธนาคารนี้เป็นธนาคารที่มีความแข็งแรงปกติครับการปล่อยกู้หรือว่าการซื้อสินทรัพย์อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างต่ำนะครับเขาปล่อยกู้แค่1 ใน 3ของสินทรัพย์เองนะครับแล้วก็นี่ก็แค่ 1% ของสภาพคล่องนะครับแล้วก็มีสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงมากถึง 50% พูดง่ายๆว่าเป็นธนาคารที่แบบเพอร์เฟกต์ทั้งหล่อทั้งรวยพูดง่ายๆแต่มันเกิดอาการขึ้นมาได้ยังไงล่ะครับอาการแรกของคนที่เป็นไข้ก็คือป่วยก็คือว่าอาการโรคซับจางครับก็คือว่าไม่มีเงินฝากของธนาคารหายไปเพราะเหตุผลก็คือคนไม่มาฝากเงินครับเพราะดอกเบี้ยแค่ 0.2 เองก็มีแต่คนมาถอนครับไม่มีคนมาฝากอาการต่อไปก็คือเส้นเลือดอุดตันครับก็คือว่าธนาคารก็ให้เอาเงินไปยืมให้กับสตาร์ทอัพยืมหรือว่าเวนเจอร์แคปิตอลยืมแล้วไม่คืนครับเพราะเหตุผลก็คือว่าเวนเจอร์แคปิตอลหรือว่าสตาร์ทอัพแต่หลายเนี่ยก็ทำธุรกิจแบบยังไงครับ cash burning ครับขาดทุนเพื่อจะสะสมลูกค้าเพื่อจะกลับมากำไรในอนาคตตอนที่มันขาดทุนนี่แหละครับเงิน cash flow มันก็เลยไม่พอปุ๊บธนาคารก็ไม่ได้เงินคืนธนาคารไม่ได้เงินคืนธนาคารก็ไม่มีเงินคืนนะครับ
เพราะมันเป็นธนาคารของระดับสตาร์ทอัพของ Venture Capital ครับ Venture Capital คือเงินบริษัทเงินทุนที่เอาเงินไปให้สตาร์ทอัพกู้สตาร์ทอัพก็ไปเปิดบริษัทใหม่เพื่อทำธุรกิจใหม่ที่ต้องใช้เงินมหาศาล cash burning จนกว่าจะมีกำไรซึ่งมันใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เราเจอมานี่คาราซาด้าอย่างเงี้ยขาดทุนมา10 ปีแล้วครับยังไม่เคยกำไรเลยเขาก็เผาเงินไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องของธุรกิจแบบนี้แหละครับที่ต้องขาดทุนมา10 ปีแล้วเริ่มทำกำไรบางบริษัทนี่พอทำกำไรมันมาปุ๊บเนี่ยมาทำกำไรมหาศาลเลยนะครับดังนั้นการลงทุนระยะยาวมันจะเลยต้องทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าเงินหมุนเวียนไม่ทันธนาคารก็เลยเก็บเงินไม่ได้กระแสเงินก็เลยติดขัดแล้วอีกคนที่ฝากเงินก็มาถอนเงินทุกวันมันก็เลยป่วยหนักครับเขาเรียกว่าขาดทุนครับขาดทุนก็ป่วยครับคราวนี้มันขาดเงินก็ตายครับคือธนาคารขาดเงินคือตายนะครับดังนั้นเอาสินทรัพย์มาขายก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นธนาคารซิลิคอนวัลเลย์เขาเอาพันธบัตรซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงที่สุดรองจากทองเลยนะครับพันธบัตรอเมริกันเนี่ยเอามาขายครับมันขายมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมันเจ๊งนะครับ 1.8 พันล้านดอลลาร์เพราะเหตุผลก็คือว่าดอกเบี้ยมันสูงไงครับดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐมันตอนนี้มัน 5.5% อีกอาทิตย์หน้าก็คงจะเป็น 6% แล้วครับมันก็เกิดอะไรขึ้นมาแล้วครับเขาเคยซื้อพันธบัตรมาตอนที่ 1.75 ครับเขาก็ขาดทุนไป 4-5% เลยครับเพราะขาดทุนไป 4-5% เงินมันไม่ใช่น้อยๆเป็นหมื่นล้านมันก็เลยขาดทุนไป 1.8 พันล้านครับแล้วเขาต้องเร่งขายไงครับมันยังไม่ถึงกำหนดเขาก็ไปขายในตลาดรองดิสเคาท์ไปเพื่อเอาเงินสดมาหมุนเวียนเงินสดหมุนเวียนปุ๊บก็เจ๊งครับเจ๊ง 1.8 พันล้านก็เกิดบัญชีขาดทุนขึ้นมาในระบบนะครับเพราะว่ามันเป็นมหาชนเนาะมันต้องแจ้งตลาดหลักทรัพย์เนาะหุ้นก็เดี้ยงเลยครับร่วงไป 64% พอหุ้นร่วงไป 64% ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับประชาชนก็ตกใจครับก็ขายนี่เทขายหุ้นกันใหญ่เทขายยิ่งตกครับพอเทขายมากๆหุ้นตกมากๆคนก็แห่ไปถอนเงินสิครับเพราะธนาคารจะเจ๊งไงครับพอแห่ถอนเงินมากๆธนาคารก็แบงก์รันครับแบงก์รันก็แปลว่าเงินหมด ไม่มีเงินพอไม่มีเงินทำไงล่ะครับก็ไม่มีเงินจ่ายครับก็ถอนไม่ได้เพราะถอนไม่ได้คนก็หมดความเชื่อมั่นเพราะคนหมดความเชื่อมั่นทุกคนก็ต้องวิ่งหาประธานแห่งประเทศอเมริกันครับเพื่อจะกู้เงินครับธนาคารก็ต้องให้กู้เงินครับเพื่อเอาเงินไปคืนลูกค้าครับตอนนี้ก็ประกาศออกมาชัดเจนแล้วครับเรียบร้อยว่าเฟดค้ำประกันเงินทุกบาททุกสตางค์ของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์ SVB ครับทุกบาททุกสตางค์เพราะฉะนั้นการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้คือมันคือยาแรงมากเลยครับการที่ยาแรงเนี่ยทำให้คนบางคนที่มันมีปัญหามันฟ้องการแพ้ยาอย่างรุนแรงเพราะเหตุผลอะไรครับบริษัทนี้เป็นบริษัทธนาคารที่ให้บริษัทสตาร์ทอัพกู้ไงครับสตาร์ทอัพนี่เอาเงินไปถมครับแล้วก็ถมครับชื่อมันก็บอกอยู่นะครับซิลิคอนวัลเลย์เปิดตั้งแต่ปี1985นะครับเพื่อจะทำให้พวก Venture Capital เนี่ยกู้ไปให้ทางสตาร์ทอัพดำเนินการอีกทีนึงครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังไม่จบเลยครับปรากฏว่าธนาคารเนี่ยครับไปซื้อสินทรัพย์ตัวนึงที่เรียกว่า USDC ครับสกุลเงินดิจิตอลนะครับพวกองค์กรคริปโตก็ขนหัวลุกเลยครับเพราะมันราคาคริปโตมันก็ร่วงสุดๆเลยครับ USDC เนี่ยครับเพราะเหตุผลก็คือเขาปล่อยเงินออกมาครับปล่อยดิจิตอลมาขายครับเพื่อเอาเงินไปอุดแคชโฟลนะครับมันก็เลยทำให้ราคามันร่วงครับพายุมันทวีความรุนแรงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันไม่ใช่แค่ว่าซิลิคอนวัลเลย์แบงก์มันเจ๊งนะครับมันตามไปอีก3แบงก์กันตอนนี้StargateครับStargate คริปโตครับก็เจ๊งแล้วครับเพราะเกิดว่าเกิดการซบเซาในเรื่องของการค้าคริปโตเขาเรียกว่าแบร์มาร์เก็ตก็ปิดกิจการแล้วครับอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า Stargate Capital Corporation คริปโตรายใหญ่หยุดให้บริการประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบร์มาร์เก็ตคือไม่มีการซื้อการขายแล้วก็การค้ำประกันโดยดอกเบี้ยที่เรียกว่า Fed Fund Rate เนี่ยมันเป็นปัญหาของบอนด์ครับบอนด์เนี่ยมันราคาสูงครับแต่บอลเขาที่เขาถือราคาต่ำครับเขาก็เลยขาดทุนยับเยินครับคราวนี้เรามามองว่าการขึ้นดอกเบี้ยแบบแรงและเร็วของเฟดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงบ้างแน่นอนครับจะขึ้นต่อไปเนี่ยที่ต่อไปขึ้น 0.5 ครับเป้าหมายคือคุมเงินเฟ้อที่ 2% นะฮะการทำอย่างนี้เฟดทำเพื่ออะไรนะครับง่ายๆเลยครับเฟดมีพันธบัตรมหาศาลครับที่อยู่ในมือนะครับแล้วก็ดอลลาร์นะครับที่อยู่ในมือมหาศาลทำยังไงให้ดอลลาร์มันยังมีค่าอยู่สิ่งที่ทำได้คือให้ราคามันสูงขึ้นก็คือดอกเบี้ยคือราคาของค่าเงินฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยก็คือการทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีค่ามากมีค่าลดลงน้อยลงยากนะฮะฉะนั้นการที่คงค่าดอลลาร์ขึ้นดอกเบี้ยนะผลตอบแทนของดอลลาร์คือการขึ้นดอกเบี้ยที่สูงก็คนก็เลยมีความต้องการดอลลาร์มากขึ้นดอลลาร์ก็เลยแข็งไงครับผลกระทบของพายุแรงของดอกเบี้ยทางนี้เนี่ยมันทำให้ฟองสบู่หนี้เนี่ยมันมีปัญหาครับคือทุกวันนี้ธุรกิจทั่วไปเนี่ยใช้ฟองสบู่หนี้ในการขับเคลื่อนนะครับคือหนี้มันขึ้นเรื่อยๆนะอย่างที่บอกครับ31 ล้านดอลลาร์ของอเมริกันเนี่ยคือการเพิ่มหนี้ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมันคือการคงไว้ซึ่งความมั่นคงของดอลลาร์ครับตราบใดที่ยังพิมพ์ดอลลาร์มาได้เรื่อยๆแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยได้อยู่ไม่ให้เงินเฟ้อนะครับดอกเบี้ยทำให้เงินมันไม่เฟ้อนะครับพอมันเงินไม่เฟ้อปุ๊บดอลลาร์ก็ยังมีค่าคงตัวอยู่สังเกตดูครับทำไมดอกเบี้ยมันขึ้นแล้วทำไมดอลลาร์มันแข็งก็คือราคามันนะครับมันขึ้นดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจถดถอยมองเนี่ยมันคือทุกอย่างทำอะไรมันกระทบไปหมดนะเศรษฐกิจถดถอยเพราะเหตุผลก็คือว่าดอกเบี้ยมันแพงคนก็เลยไม่ลงทุนครับว่าลงทุนเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีครับผลตอบแทนของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้ก็แลกมาด้วยเขาเรียกว่าการพังพินาศของระบบบางระบบครับที่อ่อนแอแล้วทนไม่ไหวอันนี้เรามาดูกันนะว่าสิ่งที่มันจะทางพินาศต่อไปหรือโดมิโนเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเกิดอะไรบ้างนะครับเรามองว่าซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยมันหนุนหลังธุรกิจที่เรียกว่าเวนเจอร์แคปิตอลอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีผลอย่างยิ่งนะครับในการที่จะทำให้วงการสตาร์ทอัพของอเมริกันเนี่ยมีเงินทุนที่จะไปเบิร์นเพื่อจะสร้างธุรกิจใหม่นะครับตัวนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นภาวะที่เลวร้ายที่เศรษฐกิจอเมริกันเนี่ยมันได้รับผลกระทบมากมายนะครับที่น่ากลัวคือการพังทลายของซิลิคอนวัลเลย์แบงก์เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดที่เรียกว่าโดมิโนเอฟเฟกต์ต่อสถาบันอื่นๆนะครับซึ่งมันมีคำเตือนออกมาแล้วนะครับว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบิ๊กโฟร์ครับ JP Morgan Bank of America เวลฟังโกแล้วก็ซิตี้แบงก์เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาสภาพคล่องอย่างเดียวกันครับนักลงทุนทั่วโลกก็ไม่ได้คิดไม่ฝันแล้วครับว่าบริษัทที่มีความแข็งแรงอย่าง SVB จะล้มละลายซิลิคอนวัลเลย์แบงก์เนี่ยจะล้มละลายได้ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นผมเลยบอกว่าไอ้ตัวสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังมองภูเขาน้ำแข็งอยู่ที่มันมียอดโผล่มานิดเดียวนะครับคือซิลิคอนวัลเลย์แบงก์เนี่ยแต่ว่าข้างล่างยังมีหนี้เสียหรือว่ามีรอยปิดแตกของฟองสบู่หนี้อยู่อีกมากมายที่ยังไม่แตกนะครับฉะนั้นไอ้บิ๊กโฟร์เนี่ยถ้ามันแตกเมื่อไหร่นะครับมันอาจจะพังทลายขึ้นมาก็ได้นะครับเราก็จะเห็นว่าธนาคารเล็กๆอื่นก็ตามมาหลายๆแบงค์นะครับเราก็ไม่พูดถึงแล้วครับว่ามันมีอะไรบ้างก็มีหลายแบงค์ที่จะตามมาอย่าลืมนะครับธุรกิจในอุตสาหกรรมการเงิน 3.0 เนี่ยมันเติบโตด้วยลักษณะที่เรียกว่าขับเคลื่อนด้วยหนี้ด้วยเงินกู้ยืมนะครับเขาเรียกว่าการทำ leverage ของ debt compactมันจะทำให้เกิดอะไรเรียกว่าความสมดุลของหนี้สินกับทรัพย์สินนะครับแล้วก็การกู้ยืมโดยใช้บอนด์เป็นการค้ำประกันเนี่ยมันทำให้เกิดลักษณะที่ว่าบอนด์เนี่ยคือทรัพย์สินค้ำประกันของหนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้าบอนด์มันพังทลายเมื่อไหร่เนี่ยหนี้มันก็ไปด้วยบอนด์ก็เกิดจากรัฐบาลสหรัฐเนี่ยแหละครับสร้างมันขึ้นมาเป็นหนี้สินก้อนหนึ่งแล้วแปลงให้มันเป็นทรัพย์สินคุณท่านไม่เรียนบัญชีอาจจะงงนะครับคือหนี้สินทรัพย์สินมันอยู่คนละฝั่งคุณสามารถแปลงหนี้สินเป็นทรัพย์สินได้โดยพันธบัตรสหรัฐคือมันเป็นหนี้สินของรัฐบาลอเมริกันแต่เป็นทรัพย์สินของธนาคารเป็นทรัพย์สินของคนทั่วไปที่ไปลงทุนไงครับมันก็เลยเป็นทรัพย์สินที่เอามาค้ำประกันได้ว่าหนี้ตัวเนี้ยมันเป็นทรัพย์สินที่มีคนใช้แน่นอนก็คือรัฐบาลสหรัฐมันก็เลยทำให้เกิดปริมาณที่เรียกว่าปริมาณหนี้สินที่เพิ่มพูนมากมายแล้วก็เลยทำให้เกิดปริมาณที่เรียกว่าทรัพย์สินเพิ่มพูนมากมายเหมือนกันในฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ทรัพย์สินเนี่ยมันค้ำประกันหนี้สินเงินกู้ครับแต่ทรัพย์สินที่เป็นหนี้สินของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยถ้ามันไม่มั่นคงเมื่อไหร่มันเจ๊งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเจ๊งทั้งระบบเลยนี่คือความน่ากลัวของมันครับไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เอาว่าถ้าคุณดูบาลานซ์ชีทแล้วคุณจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นมาในโลกนี้ก็คือกระดาษค้ำกระดาษ มีแต่กระดาษ ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีทรัพย์สินอะไรที่มีค่าอะไรนอกจากกระดาษเลยค้ำกันไปค้ำกันมานี่คืออุตสาหกรรมการเงินอเมริกันครับพิมพ์กระดาษออกมาค้ำกระดาษแล้วก็เอาไปซื้อทรัพย์สินแล้วเมืองจีนหรือคนผลิตทั้งหลายที่เมืองจีนก็มาซื้อกระดาษเอาไปเก็บไว้เป็นทรัพย์สินอันนี้แหละคือข้อตลกของมันครับฉะนั้นการดูดัชนีของเศรษฐกิจมันก็ต้องมาดูตลาดหุ้นตลาดบอนด์ตลาดอสังหาริมทรัพย์สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยนะถ้าภาพรวมมันเนี่ยมันต้องผูกโยงกันหมดเลยครับถ้ามีอะไรล้มสักอันนึงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโดมิโนเอฟเฟกต์อย่างรุนแรงเราก็เลยมองว่าทุกคนต้องเตรียมตัวนะครับตอนนี้ว่ามันมีโดมิโนตัวแรกขึ้นมาแล้วในอเมริกันซึ่งมันไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับตอนนี้ธนาคารที่เรียกว่าต้องประสบชะตากรรมเพราะการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันเป็นพายุเศรษฐกิจนะครับที่พัดโหมกระหน่ำมาแล้วใครที่อ่อนแอนะครับมองไม่ออกเลยนะครับว่าซิลิคอนวัลเลย์แบงก์จะอ่อนแอเพราะตัวเลขก็ดูดีหมดไม่ใช่แบงก์ที่แบบโดยถ้วยนะครับเป็นแบงก์ที่ดีมากเลยแต่ก็ล้มละลายทันทีทันใดที่เห็นครับเพราะเหตุผลก็คือแคชโฟลเขาไม่ได้เขาไปปล่อยกู้พวกสตาร์ทอัพเยอะเกินไปแล้วไม่ได้เงินกลับมานะครับซึ่งก็ไม่ได้หนี้เสียนะครับมันก็ยังไม่มีหนี้เสียนะครับเพราะว่ามันเป็นสตาร์ทอัพนะครับฉะนั้นการที่เขาทำกำไรได้ในอนาคตมันก็จะเกิดขึ้นไม่เร็วๆนี้เขาก็ต้องมาทำการแก้ไขนะครับพายุลูกนี้มันจะรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมามันจะต้องกระหน่ำกระทบต่อทั้งโลกแล้วครับอันนี้เรามามองว่าเศรษฐกิจอเมริกันเป็นอย่างนี้แล้วลองดูประเทศอื่นสิยกตัวอย่างประเทศอื่นบ้างสิประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีการส่งออกมากนะครับเขาส่งออกถึง9 ล้านเยนผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไรมั้งฮะตอนนี้การส่งออกตกต่ำมากครับตกต่ำลงเหลือแค่6.5 ล้านเยนพูดง่ายๆว่าญี่ปุ่นมีปัญหาเรื่องการส่งออกครับซัดนำซ้ำเติมไปแล้วครับการนำเข้าก็ขึ้นมาครับ 17.8% คือส่งออกน้อยลงนำเข้ามากขึ้นมันก็เลยการเกิดสิ่งที่เรียกว่าขาดดุลการค้าอย่างมโหฬารนะครับในรอบ44 ปีเลยครับคิดไหมครับว่าญี่ปุ่นจะเป็นไปได้ญี่ปุ่นประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็ประเทศที่มีความแข็งแกร่งทางด้านอุตสาหกรรมมีการผลิตมากมายนะครับกับขาดดุลการค้าอย่างมหาศาลไม่น่าเชื่อผลกระทบมันมาจากอะไรนี่แน่ๆครับสงครามยูเครนครับเป็นผลกระทบที่ทำให้ญี่ปุ่นมีปัญหาเหมือนกันนะครับญี่ปุ่นขาดดุลการค้าในเดือนมกราคมทำสถิติ
สูงที่สุดในรอบ44ปียอดส่งออกร่วงไป 3.5% ยอดนำเข้าพุ่งไป 17.8% ส่วนมากแล้วมันเกิดจากเรื่องพลังงานครับพูดง่ายๆสงครามยูเครนทำให้พลังงานขึ้นทำให้ญี่ปุ่นขาดดุลการค้าเพราะเรื่องพลังงานประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียพอสมควรเลยนะครับแต่ด้วยความเป็นลูกสมุนสหรัฐครับเลิกคบรัสเซียครับต้องไม่นำเข้าจากซาอุแทนคราวนี้ต้นทุนก็มหาศาลนี่ครับรัสเซียอยู่ข้างๆนะครับข้างๆญี่ปุ่นนะครับอยู่ข้างบนนะครับแป๊บเดียวก็ถึงครับไม่เอาครับไปขนนู่นเลยครับซาอุดิอาระเบียมาน้ำมันที่แพงแล้วก็ไก่ครับค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นต้นทุนก็มากขึ้นมันก็เลยทำให้นำเข้าสูงขึ้นมา 17% ทันทีนะครับพลังงานไม่พอใช้ครับญี่ปุ่นเคยเรียนให้หลายคลิปแล้วครับว่าเป็นประเทศที่ขาดแคลนพลังงานยิ่งกว่าประเทศไทยฉะนั้นการที่นำเข้าสินค้าพลังงานมันด้วยต้นทุนสูงนะครับมันก็เลยทำให้ขาดดุลการค้าอย่างรุนแรงและอีกอย่างที่สำคัญก็คือการตึงดอกเบี้ยของธนาคารกลางแห่งประเทศญี่ปุ่นเฟดฟันเรทมัน 5.5 นะครับแต่ที่ญี่ปุ่นคือ 0% มันห่างกัน 5.5% นะการที่ห่าง 5.5% เกิดอะไรขึ้นมาครับก็เกิดการที่เรียกว่าตึงดอกเบี้ยทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยมันขึ้นมาถึง 37% จาก100 เยนเป็น137 เยนเนี่ยมันก็ทำให้ขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นด้วยเพราะเหตุผลก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่องค่าเงินนี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งครับและสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายอดการผลิตที่ชะงักงันครับคือหมายว่าญี่ปุ่นมีผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับชิปเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันต้นทุนไฟฟ้าแพงขึ้นอะไรเนี่ยทำให้ยอดการผลิตรถยนต์ร่วงไปถึง 10.1% การผลิตเซมิคอนดักเตอร์ร่วงไปถึง 26.8% ซัพพลายเชนตัวเนี้ยมันพังพินาศเพราะอะไรเพราะสหรัฐครับสหรัฐไปจัดระเบียบอุตสาหกรรมใหม่โดยก่อสงครามการค้ากับจีนครับชิปแอคทำให้ขัดขาญี่ปุ่นทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถจะส่งชิปคุณภาพไปให้จีนได้มันไม่ใช่ขัดขาญี่ปุ่นหรอกครับมันขัดขาจีนมากกว่าคือไม่ว่าจะให้จีนเจ๊งอ่ะแต่ว่าการที่จีนเจ๊งเนี่ยก็คือไม่ขายของให้จีนเนี่ยญี่ปุ่นขายของไม่ได้มันก็เจ๊งเหมือนกันนะครับมันก็ดูขำๆนะครับเพราะคู่ค้าที่สำคัญของที่สุดของญี่ปุ่นคือจีนครับตอนนี้จีนก็เริ่มไม่พอใจมหาศาลก็เลิกซื้อของญี่ปุ่นไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเหตุผลครับที่ทำไมเกินที่ขาดดุลการค้าอย่างมากมายก็คือขายของไม่ได้เงินเยนค่าอ่อนนะครับทำไมครับสหรัฐกับญี่ปุ่นทำไมต้องรวมหัวกันจะลบกับจีนท่าเดียวมันแค้นกันแต่ชาติปางไหนครับก็ค้าขายกันดีๆอยู่ดีก็บอกไม่ค้าละเลิกจะตั้งฉากลบกันผมฟังแล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรสิ้นดีที่จะมานั่งคุยกันว่าถ้าขายกันมาอยู่ดีปุ๊บเปลี่ยนใจไม่ค้าดีกว่าอันนี้คือแปลกนะครับข่าวที่เราอยากน่าจะรู้ต่อไปคือ BOJ ได้เปลี่ยน BOJ คือ Bank of Japan นะครับได้เปลี่ยนธนาคารครับผู้ว่าการธนาคารคาซุโอะอุเอดะคราวนี้ก็เป็นคนใหม่เขาก็มีนโยบายที่ค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับมีการแสดงทัศนคติว่าดอกเบี้ยต้องต่ำนะฮะเพราะเหตุผลก็คือเรานี่เยอะญี่ปุ่นมีหนี้สูงที่สุดในโลกนะครับคือ 260% ของ GDP นะหนี้ภาครัฐนะครับฉะนั้นเขาไม่มีทางลดดอกเบี้ยแน่นอนครับถ้าเขาลดดอกเบี้ยไม่ใช่ลดดอกเบี้ยเลยครับขึ้นดอกเบี้ยแค่ 1% เนี่ยเขาจะต้องเพิ่มหนี้สินขึ้นมา1 เท่าครับ 0% ตอนนี้มันคือไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะครับดอกเบี้ยไม่เสียสักบาทนะครับแค่ 1% นี่ก็ตายแล้วครับฉะนั้นเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อไปในญี่ปุ่นครับเพราะเหตุผลเดียวคือขาดดุลการค้านะฮะดอกเบี้ยขึ้นครับไม่ขึ้นครับฉะนั้นดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นแต่ดอกเบี้ยญี่ปุ่นไม่ขึ้นเนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้เงินเฟ้อนะครับแล้วเงินก็จะไหลออกพอไหลออกเงินเยนก็จะร่วงครับฉะนั้นเหตุผลนี่ก็คือว่าการขาดดุลการค้ายิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เรื่อยๆเท่าไหร่ดอกเบี้ย Bank of Japan ก็ขึ้นไม่ได้ครับทั้งที่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ญี่ปุ่นขึ้นไม่ได้ครับมันขำไหมครับผมดูแล้วมันก็เลยเจ๊งไงครับเจ๊งที่ว่ามันก็ขายของไม่ได้ไงครับเพราะว่าเหตุผลก็คือมันทะเลาะกันแล้วก็มันก็เงินก็เฟ้อคือผลกระทบต่อญี่ปุ่นนี่มันมีมากมายจนญี่ปุ่นไม่รู้เขาคิดอะไรเขาอยู่นะครับคิดว่าจะเล่นการเมืองอย่างเดียวเราไม่ดูเศรษฐกิจแล้วหรอครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะทำให้เงินเยนเนี่ยอ่อนนะฮะทำให้การค้ามันกระอักเลือดนะฮะการขาดดุลการค้าเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสินค้าราคาแพงครับการนำเข้ามันแพงขึ้นไงครับเงินก็เลยเฟ้อไงครับญี่ปุ่นยังไม่มีปัญหาแค่อย่างเดียวนะครับมันมีหลายอย่างมากเลยญี่ปุ่นเนี่ยผมฟังแล้วแบบยกตัวอย่างเช่นคนแก่ตอนนี้มีคนแก่อายุ65 ปีขึ้นไปเนี่ยมากกว่า 40% นะครับตกใจประชากรลดลงครับจาก28 ล้าน128 ล้านมาเป็น124 ล้านนะครับประชากรลดลงไป4 ล้านคนนะครับหายไปไหนก็ไม่รู้อสังหาริมทรัพย์ก็ซบเซาครับเพราะไม่มีคนเกิดนะครับคนก็ในชนบทก็หายไปครับต้องมีการใช้นโยบายให้คนละล้านเยนนะครับเพื่อให้คนในเมืองเนี่ยอพยพไปอยู่ชนบทเพื่อให้ใช้ฟาซิลิตี้ของชนบทให้คุ้มค่าคือบ้านล้างมันเยอะไงแล้วก็บ้านในเมืองก็แพงไงก็เกิดปัญหาโครงสร้างประชากรโครงการเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็ค่อยๆถดถอยลงไปสมัยก่อนจำได้นั่งรถไฟชินคันเซ็นนี่คนเต็มเลยนะครับสมัยนี้วงเวงครับชินคันเซ็นผมไม่นั่งแล้วยังสงสัยว่าทำไมมันว่างจังนะฮะแล้วก็เจ๊งเลยครับชินคันเซ็นบางสายจะปิดตัวแล้วครับเพราะว่าไม่มีคนนั่งคราวนี้เรามามองประเทศที่เราสนใจที่สุดของเราก็คือจีนครับจีนเนี่ยเหมือนหมากขาวเนาะ
ตอนนี้โดนบากดำล้อมอยู่ก็คือสหรัฐก็เหมือนบากดำนะอันนี้การโดนล้อมเนี่ยมันก็ทำให้จีนเจ็บตัวเหมือนกันนะฮะเราก็เลยมาคิดว่าไอ้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมันจะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งวันที่11 มีนาคมนี้เองนะฮะก็วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ชื่อหลีเฉียงก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการแต่งตั้งสดๆร้อนๆเขาก็จะเจอปัญหาเศรษฐกิจมหาศาลครับเรามามองครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลีเฉียงต้องเจออะไรบ้างนะฮะเรามาดูแบ็กกราวด์ก่อนไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสถานการณ์ของจีนที่เขาจะต้องทำการปฏิรูปเพื่อต่อสู้กับสงครามการเงินของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ปฏิรูป3อย่างครับแน่นอนครับที่เราพูดวันนี้แหละครับปฏิรูปการเงินอันที่2ครับปฏิรูประบบข่าวสารอันที่3ครับปฏิรูประบบราชการ3อย่างเนี่ยมันเริ่มทำมาตั้งนานแล้วนะครับมันทำเป็นยุคอ่ะเรามองประวัติศาสตร์ก็ได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยจูหลงจีครับได้ทำการปฏิรูปการเงินแล้วก็ปฏิรูปราชการมาแล้วนะครับจูหลงจีได้ชื่อว่าเป็นซาร์เศรษฐกิจแห่งจีนที่มีชื่อเสียงมากนะครับเป็นคนที่ปรับปรุงระบบเศรษฐกิจจีนที่ล้าหลังในระบบราชการเนี่ยให้ขึ้นมามีประสิทธิภาพครับแล้วยังปรับปรุงระบบการเงินเรียกว่า People Bank of China เนี่ยรื้อระบบใหม่หมดเลยครับในตอนนั้นเนี่ยจีนจำเป็นต้องอย่างมากต้องปรับปรุงระบบการเงินที่ล้าหลังนะครับเพราะเห็นว่าระบบการเงินเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจนะครับการเป็นรูปรัฐวิสาหกิจเป็นรูปรัฐบาลที่อยู่ในระบบสังคมนิยมเนี่ยให้มาเป็นระบบทุนนิยมเนี่ยการมีการปรับสวัสดิการให้ราชการขึ้นเงินเดือนอะไรพวกเนี้ยจูหลงจีทำเยอะเลยครับจูหลงจีนี่ผมก็อยู่ในวัยที่หนุ่มๆก็ยังได้ฟังข่าวของจูหลงจีเยอะแล้วให้ความรู้สึกที่ดีกับจูหลงจีมากเลยเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาแล้วก็เป็นคนเก่งมากครับสามารถแก้ปัญหาจีนให้รอดพ้นสิ่งที่เรียกว่าความล่มสลายของระบบการเงินแล้วก็ระบบราชการได้อย่าลืมนะครับระบบราชการจีนก็ห่วยเหมือนกับระบบราชการไทยนะครับในอดีตนะครับแต่เขาคิดถึงการปฏิรูปแล้วก็ปฏิรูปได้ทันเวลาคือเราต้องปฏิรูปกันบ่อยๆมากๆเลยยิ่งต้องถี่มากเลยเพราะว่าระบบโลกมันเปลี่ยนไปคนมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันมาเนี่ยคุณใช้ระบบเดิมทำงานกับมันไม่ได้หรอกคุณต้องเปลี่ยนการเปลี่ยนนี่คือการปฏิรูปทุกอย่างต้องเปลี่ยนตลอดเวลาครับคราวนี้มันต้องมีการเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อการปรับโครงสร้างไงครับถ้าเรามีการปรับโครงสร้างกันเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะทันต่อเกมที่เรียกว่าเกมเศรษฐกิจโลกถ้าใครไม่ทันเกมก็ตกรถไฟก็โดนถีบไปนะครับประเทศไทยโดนถีบไปอยู่เร็วๆนี้ข้อในระบบราชการระบบเศรษฐกิจที่ห่วยมากอันนี้ผมยืนยันเลยครับว่ามันแย่เพราะเหตุผลก็คือเรามองออกนะครับว่าการที่ประสิทธิภาพต่ำเนี่ยคุณดูความต่ำของประสิทธิภาพดูอะไรครับดูการที่ผลงานที่ออกมาก็รู้เลยครับว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีมาตั้ง10 ปีแล้วเพราะเหตุผลก็อะไรเพราะว่าก็ไม่มีการลงทุนไม่มีการปฏิรูปลักษณะของการเพิ่มประสิทธิภาพคนไงครับคนก็ยังย้าหลังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจีนเขามองเห็นพวกนี้ครับก็เลยทำการปฏิรูปครั้งใหญ่ตอนประชุมสภาปี 2018 มีการปฏิรูประบบการเงินไปแล้วนะครับอันนี้พูดถึงปี 2018 นะครับเขาทำการปฏิรูปหน่วยงานที่เรียกว่าระบบการเงิน3หน่วยงานครับอันนี้คือสิ่งที่เขาไปรูปไปแล้ว 2018 People Bank of China ครับมีหน้าที่กำหนดหน้าที่มหาภาคครับภาคอันที่2ครับ China Banking Security เรียกว่า CBIRC คือหน่วยงานอีกหน่วยงานนึงครับที่มีหน้าที่ตรวจสอบระบบสถาบันการเงินแล้วก็ระบบบริษัทประกันครับอันนี้ผมเห็นด้วยมากเลยครับต้องมีระบบนี้ครับอันที่3ครับหน่วยงานที่เรียกว่า RSRC ก็คือการตรวจสอบบริษัทหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ครับ3หน่วยงานนี้รวมศูนย์เลยนะครับอยู่คนเดียวครับก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนดูแลทำให้แบงก์ชาติมีหน้าที่ออกกฎการเงินการคลังการส่งออกอะไรก็แต่นะฮะมีวิชั่นมี regulation นะฮะก็คือมีการออกกฎต่างๆให้เหมาะสมแล้วก็มีหน่วยงานอีก2หน่วยงานที่เรียกว่า CBICRC แล้วก็ CSRC เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมดูแลอีกทีหนึ่งครับในเรื่องของสถาบันการเงินในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของตลาดหุ้นอะไรพวกนี้ภาคการเงินมีการตรวจสอบอย่างรุนแรงครับตั้งแต่ปี 2018 เขาปฏิรูปกันไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงการปฏิรูปอันใหม่นะครับคือ2024เนี่ยยังไม่ได้ออกแผนมาครับอันนี้คือแผนเก่าเรารีไวซ์ให้ฟังนิดนึงนะครับแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปเนี่ยก็คือเหตุผลก็คือเขาต้องตั้งการ์ดสูงนะครับก็ต้องมีระบบเฝ้าระวังของสถาบันการเงินให้เข้มแข็งกว่านี้ครับก็ที่ผมพูดไปสักครู่เนี่ยครับเมืองฝรั่งนะสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเนี่ยเห็นเปล่าครับมันเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับเขาเห็นภาพแล้วเขาก็ต้องรีบป้องกันตั้งการ์ดราชการจีนนี่มันสุดยอดนะครับคือมันเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงมากเลยเพราะเขาหาบุคลากรที่มีประสิทธิภาพสูงมาบริหารนี่ครับถ้าลองเปรียบเทียบกับประเทศไทยนี่ผมว่าห่างเราฟ้ากับเหวเลยคือผมไม่ใช่ว่าจีนดีนะครับแต่ผมเห็นประสิทธิภาพไงเห็นคำเรียกว่าเขาทำแล้วทำอีกทำจริงทำจังไงแต่ของเรามันไม่ค่อยทำไงถ้าคุณทำแล้วมันไม่สำเร็จหรือทำแล้วมันยังไม่ค่อยดีก็ทำต่อไปแต่ว่าเขาทำบ่อยมากจนเรารู้ว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จเขาว่าเขาทำแล้วทำอีกไงเขาไม่หยุดยั้งที่จะทำอีกเรื่องครับปฏิรูปข่าวสารการข้อมูลนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องมองว่าอนาคตดิจิตอลอีโคโนมีมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเราจะต้องทำให้เขาเรียกอินฟราสตรัคเจอร์นะฮะให้มีอินฟราสตรัคเจอร์ของ Information Technology แล้วก็ดิจิตอลเทคโนโลยีเข้าไปด้วยกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นระบบที่เรียกว่าดิจิตอลอีโคโนมีที่จะเราต้องทำให้มี Data Bio ครับ
Data Bio หมายความว่ายังไงหมายความว่าในการที่เราจะตั้งธุรกิจขึ้นมาอันหนึ่งเนี่ย Data คือน้ำมันครับในการขับเคลื่อนพูดถึงรถถ้าเทียบกับรถนะครับถ้าคุณไม่มีน้ำมันในการขับเคลื่อนเนี่ยคุณก็ไปไม่ได้ใช่ไหมครับในรถยนต์แต่ว่าถ้าในบริษัทไม่มี Data ก็ไปไม่ได้ครับ Data คือ new type of production sector ครับคือมันเป็นตัวทำให้ขับเคลื่อนฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือมีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ที่ทำให้เกิด Data Center ขึ้นมาให้ได้นะครับเขาจริงๆก็เลยสร้างระบบที่ว่านี่แหละครับ Data Center ขึ้นมาในสภาพัฒน์รวมข้อมูลทุกอย่างในโลกนี้มาอยู่ที่ Data Center ครับการปฏิรูปราชการก็ต้องมีการควบรวมเรื่อง Data Center นี่เข้าไปด้วยคือส่วนหนึ่งของการปฏิรูปราชการแล้วก็ในส่วนหนึ่งของการปฏิรูปข่าวสารและในส่วนหนึ่งของปฏิรูปการเงินก็จะมี Data Center เข้าไปแทรกอยู่นี่คือสิ่งที่จีนคิดครับอันนี้ผมก็ฟังจากข่าวมันที่จีนเขาแถลงมานะครับและอีกอย่างนึงครับที่เกิดขึ้นแน่ๆคือเมื่อสักครู่ก็พูดแล้วข้อที่3คือปฏิรูประบบราชการเขาจะต้องลดคนข้าราชการลง 5% ครับมีการปรับโครงสร้างใหม่ให้ความสำคัญกับ R&D และก็ Innovation คือลดคนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการปรับโครงสร้างทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับการทำให้มีลักษณะของ Financial Regulator เขาปฏิรูปราชการนี่เขาปฏิรูปทุกระบบมีการปฏิรูปกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่มีครับบ้านเราเขาเรียกกระทรวงเกษตรอย่างเดียวเป็นรูปเกษตรกระทรวงเกษตรของจีนนะครับจีนให้ความสำคัญเกษตรมากขึ้นเพราะเขาคิดว่าอาหารเป็นความมั่นคงครับบ้านเราอาจจะไม่คิดเรื่องนี้นะครับเพราะเราอาหารเหลือเฟือเลยครับบ้านเขาเนี่ยอาหารคือความมั่นคงการเมืองจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อมีอาหารกินอิ่มแล้วนะครับถึงจะมั่นคงฉะนั้นการจัดระเบียบหน่วยงานต่างๆให้มีสภาพไม่ว่าจะเป็นหน่วยการเงินนะฮะหน่วยdata center หน่วยปฏิรูปอาหารกระทรวงเกษตรนะฮะพวกนี้นะครับมันก็ต้องทำให้มีประสิทธิภาพในชนบทเราพูดถึงภาคชนบทหรือภาคส่วนภูมิภาคให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นความหมายของผมคือว่าในเมืองมันคงแข็งแรงอยู่แต่ไปภาคชนบทหรือภาคภูมิภาคเนี่ยมันยังไม่ค่อยแข็งแรงการปฏิรูปเลยเน้นหนักไปที่ส่วนภูมิภาคและชนบทครับความโปร่งใสก็สำคัญครับฉะนั้นสิ่งมองพวกนี้ความมั่นคงต่างๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าปฏิรูปทุกอย่างในชนบทและภูมิภาคเป็นหลักอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่าในนโยบายเขาเรามามองอีกเรื่องหนึ่งครับว่าสิ่งที่เกิดเรียกว่าธนาคารแห่งประเทศจีนหรือธนาคารชาติจีนนะครับไม่ใช่ Bank of China นะครับเขาเรียกว่าธนาคารกลางแล้วกันธนาคารกลางเนี่ยมีหน้าที่อยู่ที่ส่วนกลางในการดูแลกำกับมหาภาคไม่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสำรองอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง regulation ต่างๆนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมพลาดไปนะครับเมื่อคลิปที่แล้วผมพูดว่าจูเหอซินครับจะมาเป็นผู้ว่าการธนาคารชาติจีนผิดพลาดเป็นอย่างแรงข่าวมันผิดนะครับผมไม่ผิดนะครับคือเขาบอกว่าจะนายอีกังจะเกษียณครับแล้วก็นายจูเหอซินจะขึ้นมาเป็นแทนเป็นผู้ว่าการล่าสุดนี้มันไม่ใช่ครับนายอีกังได้รับการต่ออายุครับอีกสมัย5 ปีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมเป็นอย่างนั้นนะเขาได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่อไปเพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินที่กว่า20 กว่าปีเนี่ยเขาเขียนหนังสือมาไม่ต่ำกว่า10 เล่มนะเขียนบทความไม่ต่ำกว่า40 ชิ้นนะครับแล้วก็มีเขียนบทความในวารสารทั่วโลกไม่ต่ำกว่า20 ชิ้นที่มีในการรับรองนะครับอดีตเขาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับแล้วเข้ามาทำงานในแบงก์ชาติคนนี้โฟกัสเรื่องการคำนวณโฟกัสเรื่องการพยากรณ์ของเศรษฐศาสตร์ครับเศรษฐศาสตร์มาภาคแนวโน้มเงินเฟ้อเงินฝืดอัตราแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้เก่งมากเก่งจนขนาดว่าซีจิ้นผิงเปลี่ยนใจให้อีกังอยู่ต่อนะแล้วมีคนหลายๆคนครับที่เข้ามาช่วยในการที่จะเป็นขุนพลในเรื่องเศรษฐกิจตัวอย่างเช่นหลิวกุลนะครับรัฐมนตรีคลังก็กลับมาดำรงตำแหน่งที่เดิมครับพูดง่ายๆว่าคนเดิมมาทำตำแหน่งรัฐมนตรีคลังต้องเก่งจริงครับคนนี้ก็เป็นคนกวางตุ้งครับแล้วก็มีแบ็กกราวด์เป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเงินครับจบจากมหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินนะครับก็เป็นครม.คนหนึ่งที่เป็นคนที่เรียกว่านักเศรษฐศาสตร์ครับคนนี้ก็เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับแล้วก็เป็นผู้อำนวยการงบประมาณของจีนครับอีกคนนึงครับรัฐมนตรีพาณิชย์ก็มีตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มีความโดดเด่นเหมือนกันนะครับก็เคยเป็นถึงขนาดเลขาธิการใหญ่ของสภาพัฒน์นะครับก็มีเป็นเลขาธิการของมัดซันตงนะครับแล้วก็มีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการทำการพาณิชย์ของจีนซึ่งก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งเที่ยวนี้เนี่ยครับมีนักเศรษฐศาสตร์มาเยอะมากสังเกตดูนะครับเศรษฐศาสตร์การเงินเศรษฐศาสตร์มหาภาคจีนเคยมีคนบอกว่าเป็นวิศวกรเยอะมากในระดับบริหารนะเที่ยวนี้รู้สึกว่าจะมีนักเศรษฐศาสตร์เข้ามาเยอะก็ยังมีวิศวกรอยู่นะครับแล้วก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์อยู่เหมือนกันนะครับในระดับมณฑลระดับอะไรเนี่ยแต่รู้สึกว่าเที่ยวนี้จะมีนักเศรษฐศาสตร์เข้ามาเยอะผมคิดว่าสีจิ้นผิงพยายามเน้นไปทางเรื่องของการปฏิรูปนี่แหละหรือแม้กระทั่งการที่จะมองว่าจะมีสงครามการค้าสงครามการเงินอีกมหาศาลนะครับเขาต้องใช้บุคลากรในเรื่องความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องมหาภาคแล้วก็เรื่องเศรษฐศาสตร์การเงินเข้ามาช่วยเยอะหลายๆคนนี่ผมยังคิดว่าไม่จำเป็นที่จีนจะต้องอยู่ในภาคของการผลิตอีกแล้วเพราะในอดีตนี่จีนใช้วิศวกรมาเป็นผู้บริหารเยอะมากตอนนี้เริ่มเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาเป็นนักเศรษฐศาสตร์การเงินเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างที่เยอะนะครับคือนักวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาในสาย Basic Research เนี่ยเยอะขึ้นฉะนั้นวิศวกรคือผู้ประยุกต์งานวิจัยครับเอามาใช้จริงครับแอปพลิเคชันใช้จริงวิศวกรตอนนี้ก็หมดยุคแล้วครับเข้าสู่ยุคของ
นักคำนวณเศรษฐศาสตร์ครับอันนี้ดูภาพรวมมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า production base จะน้อยลงครับจะมาเน้นถึง service sector หรือ digital economy หรือ financial economy ครับการเงินครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่เริ่มมีตังค์ครับจะต้องคิดว่าขี้เกียจทำร้านนะครับผลิตให้คนใช้ตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็นคนใช้บ้างครับเรียกว่า service sector มาเป็นคนใช้นะครับคือคนที่มี service sector เยอะๆคือว่าคนที่รวยแล้วก็มีพลังซื้อครับก็ซื้อมาใช้ดีกว่าที่มานั่งผลิตให้เมื่อยก็อาจจะโยนงานผลิตออกไปให้คนที่แบบจนหน่อยทำอาจจะย้ายฐานไปเวียดนามอินเดียอะไรพวกนี้งานที่มันเป็นใช้แรงงานสูงๆก็ไม่เอาแล้วครับ labor incentive เลิกครับมาใช้หัวสมองให้มากขึ้นอันนี้คือธรรมชาติของทุกๆประเทศในโลกนี้แหละครับจีนก็จะถึงวันนั้นแล้วครับรัฐมนตรีที่สำคัญมี2รัฐมนตรีแล้วนะครับคราวนี้เราจะพูดถึงรองนายกรัฐมนตรี4คนที่มีความหมายเราก็เคยพูดในคลิปที่แล้วนะก็มีติงเสียเป็นคนที่1ครับเหอรี่เฟิงเป็นคนที่2ครับคนที่3คือจางกัวซิงนะครับคนที่4คือหลิวกัวจงจำชื่อแม่นๆแล้วเราก็ได้มาคุยเรื่องการบริหารประเทศจีนด้วย4คนนี้แล้วครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือว่าติงเสียเป็นคนที่1นี่น่าแปลกใจเหมือนกันแล้วก็เน้นที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับคนที่2คือเหอรี่เฟิงก็เป็นมือคุณพลอยู่แล้วนะฮะเขาก็เน้นทั้งเศรษฐศาสตร์การเงินครับเศรษฐกิจนะฮะอดีตคือประธานคณะกรรมาการปฏิรูปแห่งชาติการกดชิ่งโทษอาจจะเข้ามาในบริหารในสักอย่างหนึ่งผมยังไม่ทราบนะครับทุกท่านก็ติดตามต่อไปแล้วกันแต่ว่าเป็นอดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์สาขาเหลียวหนิงหลิวกัวจงก็เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ซานซีพวกนี้ก็มีระดับที่เรียกว่าบริหารมาเยอะแล้วครับในระดับมณฑลใหญ่ๆตอนนี้เขาก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ส่วนกลางมาบริหารประเทศครับโจทย์มันก็คือว่าทุกคนเป็นกลุ่มก้อนเดียวกับกลุ่มก้อนที่เรียกว่าเพื่อนสีจิ้นผิงฉะนั้นทีมนี้ก็เป็นทีมที่มั่นใจได้ครับว่าไปทางเดียวกันหมดไม่มีการขัดแย้งกันนะครับมีพลังงานมหาศาลในการรวมกลุ่มแต่ก็มีสิ่งที่เรียกว่าน่ากลัวคือเผด็จการเต็มรูปแบบครับไม่มีฝ่ายค้านครับไม่มีฝ่ายค้านนี่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับแต่ว่าเรามองโลกในแง่ดีก็คือว่าคุณรวยไปเลยครับทุ่มกำลังไปเลยครับไม่มีคนมาขัดขาคุณนะการโดนขัดขาเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับเวลาทำงานแล้วก็มีคนมาขัดแข้งขัดขานะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีคนมาขัดเลยบางทีก็เหลิงครับบ้าอำนาจก็มีเยอะครับประเทศไทยก็มีหลายคนครับที่เป็นอย่างนั้นทักษิณสมัยก่อนก็เป็นครับเหลิงอำนาจเกินไปก็เลยเจ๊งบงเลยนะโอเคอันนี้เป็นโจทย์คร่าวๆของเรานะครับว่าสงครามการเงินเริ่มเห็นวี่แววมันแค่สตาร์ทเบาๆครับยังไม่ได้ไปไหนเลยแค่เห็นยอดภูเขาน้ำแข็งโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็เลยมาเล่าให้ฟังเพื่อให้จุดประกายให้ทุกท่านนะครับว่าท่านใดที่มีเงินเยอะกรุณาเก็บเงินของท่านไว้ให้ดีๆครับเพราะนี่เป็นช่วงของพายุหมุนพายุรุนแรงที่สุดในรอบ20ปีครับมันกำลังจะพัดมาอย่างรุนแรงท่านที่ไม่มีแรงพอต้านพายุขอให้หลบครับหลบเข้าไปในท่าเรือที่สงบครับใช้ภูเขาบังนะครับอย่าออกมาแล่นเรือในกลางอ่าวนะครับเรือท่านอาจจะล่มได้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเรามีคลิปให้ท่านดูทุกวันอาทิตย์ละ5วัน5คลิปครับถ้าท่านใดที่สนใจจะโฆษณาเริ่มโฆษณากับเราได้ครับท่านที่อยากจะโฆษณาสินค้าคุณภาพของท่านให้คนรู้จักต่อสังคมเราขอบคุณครับสวัสดีครับ